ปลาหมึกดูแพลงก์ต้นที่ชุมพรเปิดหัวมาก็ให้ดูไฮไลท์ก่อนเลยนะครับผมแพลงก์ต้นสวยมากนะครับผมสีฟ้าจัดเลยอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งนะครับผมแพลงก์ต้นสวยมากจริงๆดูแพลงก์ต้นทะเลเรืองแสงกันไปแล้วมาปลาหมึกกันต่ออันนี้พี่โนตักเป็นครั้งแรกนะเปิดประสบการณ์ใหม่เลยตักครั้งแรกปุ๊บโดนฉีดน้ำดำเข้าตาเลยอันนี้ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์จริงๆเลยนะครับผมในการปลาหมึกที่ชุมพรนะเจอหมึกฉีดน้ำดำเข้าตาเขาให้ยิงเลยยิงซอสดำซอสดำหมึกฉีดน้ำดำเข้าตาพี่นนท์แล้วเดี๋ยวพี่นนท์จะเอาหมึกเข้าปากพี่นนท์บ้างหมึกที่เราไปตักมาเขาก็จะแบ่งให้เรามาแต่ละโฮมสเตย์นะครับผมพี่นนท์ก็จะเอาไปย่างต่อทีนี้ล่ะถึงทีพี่นนท์บ้างแล้วนะเจ้าหมึกน้อยย่างพอหอมเกรียมได้ที่ enjoy ครับผมหมึกสดมันอร่อยจริงๆนะครับผมหอมมากๆจอยครับผม